สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะวันนี้มาชวนทำเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะสูตรแบบไทยๆกันค่ะอันนี้ทำมาตั้งแต่เมื่อคืนนะบอกเลยว่าทานคู่กับกาแฟอีกสักแก้วนะคะอร่อยจะบอกว่ามันทำง่ายมากเลยนะคะตัวนี้แล้วก็เป็นแบบนุ่มๆละมุนเดี๋ยวตัดให้ดูมีความฟินวันนี้มาทำเค้กช็อกหน้านิ่มนะคะก่อนอื่นจะแยกไข่แดงไข่ขาวใครจะแยกด้วยวิธีไหนก็ได้นะคะก็คือแยกออกมาแบบนี้เป็นใบๆแล้วเราก็ใส่ไข่แดงไปภาชนะหนึ่งไข่ขาวไปภาชนะหนึ่งเราจะมาปั่นไข่ขาวก่อนนะคะมีนาจะทำส่วนของไข่ขาวก่อนนะปั่นให้เขาเป็นฟองเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วเราใส่ครีมออฟทาท่าไป1ช้อนชาใครไม่มีใช้น้ำมะนาวนะคะไป1ช้อนชาแต่มีนาไม่มีทั้ง2อย่างก็เลยไม่ใส่น้ำตาลทรายค่ะประมาณ1/3 ถ้วยตวงแต่ว่าไม่เต็มนะคะค่อยๆใส่ลงไปตีจนเขาตั้งยอดนั่นเองตีให้ตั้งยอดแบบนี้นะคะเราก็พักเอาไว้ตัวนี้พักไว้ข้างๆไข่ไก่3 ฟองน้ำตาลทรายค่ะประมาณ1/8 ถ้วยตวงนะคะหรือว่า1ช้อนโต๊ะพูนๆเท่านั้นเองตีค่ะเท่านี้เองเราใช้ตะกร้อมือได้นะคะมีนาเปลี่ยนมาใช้ตะกร้อมือให้ดูแล้วอุ่นเตาอบแล้วนะคะตอนนี้ที่ไฟ170 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมน้ำมันพืชค่ะ1/3 ถ้วยตวงนม1/3 ถ้วยตวงนมจืดธรรมดาข้นแป้งค่ะแป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ครึ่งถ้วยตวงผงโกโก้1ช้อนโต๊ะครึ่งผงฟู1ช้อนโต๊ะร่อนใส่ลงไปเลยเสร็จแล้วค่ะคนทุกอย่างเนื้อเขาจะได้แบบเหนียวแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเหลวกว่านี้เราเติมแป้งลงไปนะคะเติมแป้งไปอีก1-2 ช้อนโต๊ะให้เนื้อได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราจะแบ่งนะคะแบ่งตัวไข่ขาวออกเป็น2-3 รอบแบบนี้นะคะคนละปาดค่อยๆคนขึ้นมาค่ะรอบที่2อย่างนี้นะคะเราจะคนละปาดขึ้นมาถ้าจะเป็นไตนะคะมันจะเป็นจุดนี้นะก็คือผสมไข่ขาวกับตัวเนื้อแป้งไม่เข้ากันเห็นไหมคะว่าเนื้อจะเป็นแบบนี้ข้างล่างนี่เราก็กวาดขึ้นมาให้หมดเดี๋ยวเราใส่พิมพ์ค่ะมีนาใช้พิมพ์เค้ก2 ปอนด์นะคะก็คือประมาณ7 นิ้วใครใช้เล็กกว่านี้ก็ได้อบที่ไฟ170 องศานะคะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมอบประมาณ25-30 นาทีหรือจะน้อยกว่านั้นแล้วแต่ขนาดของพิมพ์เค้กนะเคาะค่ะเรียบร้อยอบออกมาแล้วนะคะ30 นาทีค่ะเดี๋ยวเราคว่ำไว้ก่อนสัก5 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันทิ้งไว้เค้กเย็นนะคะเดี๋ยวเราสไลด์ออกเป็น3 ชั้นนะคะในช่วงสไลด์เนี่ยเป็นไงตัวนี้ถ้าใครยังไม่ทำนะคะรอให้เย็นตัวสนิทแล้วแรปนะคะด้วยพลาสติกแล้วก็แช่ช่องฟรีซได้เลยถ้าใครจะเอามาทำก็ค่อยเอามาทำกินได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ช่วงสไลด์3 ชิ้นมีนาไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะเพราะว่ามันจะทุลักทุเลเดี๋ยวเราสไลด์เป็น3 ชิ้นเลยค่ะใครจะเป็น2 ชิ้นก็ได้จ้าสไลด์เป็น3 ชิ้นนะคะเรามาทำน้ำซอสกันนะคะน้ำ120 กรัมนะคะกับผงวุ้นครึ่งช้อนชาแล้วเราจะคนทิ้งไว้สัก10 นาทีก่อนนะนมค่ะ250 ml ใส่ลงไปน้ำตาลทรายครึ่งถ้วยตวงข้าวโพดนะคะ2 ช้อนโต๊ะผงโกโก้4 ช้อนโต๊ะใครจะใช้ผงไมโลหรือโอวัลตินก็ได้ถ้าไม่มีนะเราจะคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันก่อนหลังจากคนส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ
เราจะใส่น้ำค่ะ น้ำที่เราผสมผงวุ้นลงไปนี่แหละค่ะใส่ลงไป เดี๋ยวเอาไปตั้งไฟอ่อนนะคะ จนเขาเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยไปค่ะเราก็จะคนไปอย่างนี้นะคะเรื่อยๆจนเขาเดือดพอเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เราปิดแก๊สเลย ใส่เนยลงไปเลยค่ะ ใส่เนยจืดนะใครจะใส่เนยเค็มก็ได้50 กรัมคนใครแพ้เนยไม่ต้องใส่ เสร็จแล้วเราพักไว้แล้วตัวพิมพ์เค้กมากรุบด้วยกระดาษไขเดี๋ยวเราตักนะคะ ตัวเนี้ยต้องตอนร้อนๆนะวางชั้นที่2ลงไปค่ะลูกชายกลับมาเร็วราดลงไปค่ะวางชั้นที่3ลงไปค่ะเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะประมาณ3 ชั่วโมงให้เขาเซ็ตตัวก็คือถ้ามีฟองอากาศก็จิ้มออกหน่อยแต่ไม่เป็นไรนี้เรากินเองก็จะมีนิดๆหน่อยๆมีความฟินตามด้วยกาแฟแก้ว